กว่า600ปีก่อนเจิ้งเหอขันทีผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์หมิงและผู้บัญชาการกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ออกเดินทางจากหนานจิงสู่มหาสมุทรกว้างใหญ่นำพาลูกเรือฝ่าคลื่นลมสู่ดินแดนลึกลับในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนำสมบัติล้ำค่ากลับสู่แผ่นดินและยืนยันอำนาจอาณาจักรจีนอันรุ่งเรืองการเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนโฉมหน้าโลกก่อนยุคโคลัมบัสหลายศตวรรษในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวการเดินทางข้ามทะเลอันน่าทึ่งของเจิ้งเหอที่เปลี่ยนมุมมองโลกต่อจีนจากแผ่นดินใหญ่สู่มหาอำนาจทางทะเลผู้เชื่อมโยงการค้าและวัฒนธรรมข้ามทวีปพร้อมเผยถึงสมบัติล้ำค่าสัตว์หายากและการทูตที่แสดงความยิ่งใหญ่ของจีนในยุคนั้นครับการสำรวจมหาสมุทรของนายพลเจิ้งเหอในสมัยราชวงศ์หมิงสะท้อนความทะเยอทะยานของจักรวรรดิจีนในการขยายอิทธิพลการเดินทางเหล่านี้เกิดขึ้นตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดิหยงเล่อพระองค์ขึ้นครองราชย์หลังสงครามจิงหนานที่โค่นล้มจักรพรรดิเจียนเหวินพระราชนัดดาเพื่อแสดงพระราชอำนาจและความชอบธรรมพระองค์จึงริเริ่มโครงการสำรวจมหาสมุทรขนาดใหญ่โดยแต่งตั้งเจิ้งเหอเป็นผู้บัญชาการกองเรือเจิ้งเหอเดิมชื่อมาเหอเกิดราวปี 1371 ที่มณฑลยูนนานเขาเป็นชาวจีนมุสลิมเมื่อกองทัพหมิงยึดยูนนานเขาถูกจับทำหมันและส่งไปรับราชการเป็นขันทีเขาได้รับการศึกษาจนมีความสามารถในช่วงสงครามจิงหนานเจิ้งเหอได้ช่วยเหลือเจ้าชายจูตี้อย่างมากทำให้ได้รับความไว้วางพระทัยเมื่อจูตี้ขึ้นเป็นจักรพรรดิหยงเล่อจึงพระราชทานนามสกุลเจิ้งแก่เขาและแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองเรือสำรวจในปี 1405 การเลือกเจิ้งเหอเกิดขึ้นเพราะเขาเป็นขันทีที่ภักดีไม่มีครอบครัวจึงไม่เสี่ยงต่อการกบฏและยังมีพื้นเพเป็นมุสลิมทำให้เข้าใจวัฒนธรรมและภาษาของดินแดนอิสลามและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดีการสำรวจเหล่านี้ไม่ใช่การรุกรานแต่เป็นการทูตที่เน้นการแลกเปลี่ยนและแสดงแสนยานุภาพซึ่งช่วยให้จีนขยายแผนที่ไปไกลถึงอาหรับและแอฟริกาจุดประสงค์หลักคือการขยายระบบส่วยต่างแดนของหมิงโดยส่งกองเรือไปเก็บส่วยสร้างพันธมิตรและแสดงแสนยานุภาพทางทะเลของจีนอาจมีวัตถุประสงค์แอบแฝงเช่นการตามหาจักรพรรดิเทียนเหวินที่หลบหนีไปนอกจากนี้จักรพรรดิหยงเล่อต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามโดยใช้การค้าทางทะเลเพื่อนำเข้าสินค้าหายากผ่านเส้นทางสายไหมทางทะเลกองเรือของเจิ้งเหอถือเป็นหนึ่งในกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงโดยมีอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ที่หลงเจียงในหนานจิงเพื่อผลิตเรือสมบัติซึ่งเป็นเรือหลักขนาดมหึมายาวประมาณ 120-137 เมตรกว้าง 50-55 เมตรมี 9 เสากระโดงและ 4 ชั้นบรรทุกคนได้หลายร้อยคนเรือเหล่านี้ใช้ระบบผนังกั้นหลายชั้นเพื่อป้องกันน้ำรั่วทำให้ทนทานต่อคลื่นลมการสำรวจครั้งแรกในปี 1405 มีเรือ 317 ลำและลูกเรือเกือบ 28,000 คนสะท้อนความมุ่งมั่นของจักรพรรดิหยงเล่อนอกจากเรือสมบัติกองเรือยังรวมเรือประเภทอื่นๆเช่นเรือม้าเรือสินค้าเรือโดยสารและเรือรบเพื่อปราบโจรสลัดระบบนำทางอาศัยเข็มทิศแผนที่ดาวและแผนที่อย่างเหมาคุณแมปที่รวบรวมจากข้อมูลการสำรวจของเจิ้งเหอกองเรือยังมีระบบโลจิสติกขั้นสูงเช่นถังเก็บน้ำจืดและโรงครัวเพื่อรองรับการเดินทางไกลลูกเรือมาจากหลากหลายอาชีพทั้งนักเดินเรือนักสำรวจแพทย์ช่างฝีมือทหารและนักแปลภาษารวมไปถึงนักบันทึกประวัติศาสตร์เช่นมาฮวนผู้เขียนหญิงหยาเชิงหลานกองเรือยังมีนักดาราศาสตร์และนักพยากรณ์อากาศการบริหารจัดการเป็นระบบโดยเจิ้งเหอเป็นผู้บัญชาการสูงสุดและมีวังจิงหงเป็นรองซึ่งช่วยให้การเดินทางทั้ง 7 ครั้งดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพการเดินทางของเจิ้งเหอต้องเผชิญความท้าทายจากมหาสมุทรทั้งคลื่นยักษ์และพายุแต่ก็ฝ่าฟันไปถึงอินเดียและเปอร์เซียได้สำเร็จเส้นทางหลักเริ่มจากหนานจิงผ่านทะเลจีนใต้สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มหาสมุทรอินเดียและอ่าวเปอร์เซียด้วยอาศัยเส้นทางค้าเดิมระหว่างทางกองเรือต้องเผชิญพายุไต้ฝุ่นและคลื่นยักษ์ในทะเลจีนใต้ซึ่งบันทึกจากมาฮวนบรรยายว่าเหมือนภูเขาลอยน้ำครั้งแรกปี 1405 ถึง 1407
กองเรือเยือนชัมปาสยามชวามะละกาก่อนข้ามมหาสมุทรอินเดียไปยังกาลิกัตบนชายฝั่งมาลาบาของอินเดียซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าของโลกอิสลามและฮินดูที่นั่นเจิงเหอแลกเปลี่ยนผ้าไหมกับเครื่องเทศและอัญมณีครั้งที่2ปี 1407 ถึง 1409 กองเรือกลับไปยังอินเดียและศรีลังกาเพื่อภารกิจทูตที่ศรีลังกากษัตริย์อลาเกสวรามองว่าเป็นภัยคุกคามและพยายามวางกับดักเจิงเหอตอบโต้ด้วยการปราบกองทัพท้องถิ่นและจับกษัตริย์ส่งไปหนานจิงเพื่อยืนยันระบบสวยของหมิงครั้งที่3ปี 1409 ถึง 1411 กองเรือขยายเส้นทางถึงฮอร์มุซในอ่าวเปอร์เซียและนำทูตกับสวยกลับจีนครั้งที่4ปี 1413 ถึง 1415 และครั้งที่5ปี 1417 และ 1419 ถือเป็นจุดสูงสุดที่กองเรือขยายอิทธิพลไกลที่สุดโดยไปถึงฮอร์มุซโอมานเยเมนและชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกอย่างโซมาเลียและเคนยาและนำสวยและทูตจากกว่า30รัฐกลับจีนของขวัญและสมบัติที่เจิ้งเหอนำกลับมาสร้างความตื่นตะลึงให้กับราชสำนักหมิงประกอบไปด้วยสัตว์หายากพืชและสินค้าถือเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ทางการทูตและการค้าสมบัติเด่นคือยีราฟจากเคนยาที่ชาวจีนเข้าใจผิดว่าเป็นกินเลนสัตว์มงคลในตำนานถูกนำเสนอต่อจักรพรรดิหยงเล่อเพื่อยืนยันพระบัญชาสวรรค์นอกจากนี้ยังมีสัตว์หายากอื่นๆเช่นม้าลายจากโซมาเลียนกกระจอกเทศจากชายฝั่งสวาฮิลีช้างงาช้างม้าเปอร์เซียสิงโตและแรดสัตว์เหล่านี้ถูกเลี้ยงในพระราชวังต้องห้ามและบางชนิดถูกวาดภาพบันทึกไว้สินค้าอื่นๆรวมถึงเครื่องเทศเช่นพริกไทยการพลูและอบเชยจากมะละกาและชวาอัญมณีเช่นทับทิมไพลินและไข่มุกจากศรีลังกางาช้างและเขาแรดจากแอฟริกาไม้หอมจากอินเดียและอาหรับและแร่ธาตุหายากจากเปอร์เซียบันทึกหญิงหยาเชิงหลานของหม่าฮวนระบุว่าสินค้าเหล่านี้แลกมาด้วยผ้าไหมทองและเงินของจีนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของหมิงนอกจากนี้ยังมีพืชใหม่ๆและสมุนไพรทางการแพทย์จากเอเชียใต้และอาหรับที่นำมาใช้ในจีนส่งเสริมการเกษตรและยาแผนโบราณสมบัติเหล่านี้มีผลกระทบใหญ่หลวงต่อจีนโดยเสริมระบบสวยต่างแดนทำให้รัฐต่างๆส่งทูตมาแลกกับการคุ้มครองจากหมิงเช่นการปราบโจรสลัดเฉินซู่ยี่ทำให้เส้นทางการค้าปลอดภัยขึ้นสมบัติเหล่านี้ยังช่วยพัฒนาการแพทย์วิทยาศาสตร์และกระตุ้นการค้าสายไหมทางทะเลการเดินทางสิ้นสุดลงหลังการสำรวจครั้งที่ 7 ในปี 1431 ถึง 1433 ในสมัยจักรพรรดิเสวียนเต๋อแม้การเดินทางครั้งนี้จะยังมุ่งหน้าไปยังหลายแห่งเพื่อเก็บสวยแต่โครงการก็ถูกยกเลิกถาวรเหตุผลหลักคือความสิ้นเปลืองทรัพยากรซึ่งขัดต่อหลักปรัชญาขงจื้อหลังจักรพรรดิหยงเล่อสิ้นพระชนม์ในปี 1424 จักรพรรดิหงซีทรงสั่งหยุดการสำรวจชั่วคราวเพื่อมุ่งเน้นภัยคุกคามจากมองโกทางตอนเหนือเจิ้งเหอได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาการเมืองหนานจิงเพื่อดูแลการยุบกองเรือแต่จักรพรรดิส่วนเต๋อทรงอนุญาตให้มีการสำรวจครั้งสุดท้ายในปี 1431 เจิ้งเหอเสียชีวิตในปี 1433 ระหว่างการเดินทางครั้งนี้เชื่อกันว่าเขาถูกฝังในทะเลสุสานของเขาที่หนานจิงจึงเป็นเพียงสุสานจำลองเท่านั้นเอกสารและบันทึกหลายชิ้นถูกปกปิดหรือถูกทำลายโดยขุนนางคงจื้อโดยเฉพาะในปี 1477 เมื่อหลิวต้าเซียขุนนางกระทรวงการสงครามทำลายแผนที่และบันทึกเพื่อป้องกันการฟื้นฟูโครงการข้อมูลจึงถูกละเลยในพงศาวดารบางทฤษฎีเชื่อว่าความลึกลับนี้อาจเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์แอบแฝงเช่นการตามหาจักรพรรดิเจี้ยนเหวินที่อาจสั่นคลอนราชบัลลังก์มรดกของเจิ้งเหอถือเป็นสิ่งนิรันดร์แม้จะถูกมองข้ามในประวัติศาสตร์หมิงแต่ก็ได้รับการฟื้นฟูในสมัยใหม่การเดินทางของเขาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทะเลในศตวรรษที่ 15 ขยายอิทธิพลจีนสู่เอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางผ่านระบบสวยต่างแดนที่ทำให้กว่า30รัฐส่งทูตและสวยมาถวายซึ่งช่วยเสริมพระบารมีและเศรษฐกิจยังทำให้เกิดการย้ายถิ่นของชาวจีนสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สร้างชุมชนชาวจีนพ้นทะเลในระดับโลกการเดินทางนี้แสดงความยิ่งใหญ่ของจีนก่อนยุคการสำรวจของยุโรปเช่นของโคลัมบัสในปี 1492 ด้วยกองเรือขนาดใหญ่ของเขาที่มีเรือสมบัติยาวกว่า120 เมตรซึ่งใหญ่กว่าเรือของยุโรปหลายเท่ามรดกนี้ได้รับการยกย่องเช่นการกำหนดวันที่ 11 กรกฎาคมเป็นวันเดินเรือแห่งชาติของจีนเพื่อระลึกถึงการเดินทางของเจิ้งเหอ
และจดจำว่าครั้งหนึ่งนั้นจีนเคยเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่สงบสุขเน้นการทูตและการค้าแทนการรุกราน CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ